ท้าทายฤดูหนาวสไตล์คาวบอยตะวันตกสร้างที่พักจากธรรมชาติคลิปวิดีโอต่อไปนี้มีภาพและเสียงที่ไม่ค่อยเหมาะสมเด็กๆที่อยากจะดูต้องมีผู้ใหญ่ที่ชอบกินข้าวในระหว่างรับชมคอยแนะนำนะจ๊ะ I make you see ผมทำคุณดูกราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับกับช่องของเรา EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปใช้ชีวิตสไตล์คาวบอยเราจะกินแบบคาวบอยติดมือสร้างที่พักแบบคาวบอยนอนแบบคาวบอยสไตล์คาวบอยโหดสักแค่ไหนไปกับผมใน EP นี้ครับผม I make you see ผมทำคุณดูไม้ที่นี่ค่อนข้างแห้งครับเดี๋ยวผมจะเก็บเป็นตัวจุดฟืนนะกิ่งไม้ที่จะเอาไว้ติดไฟได้นะเอาไว้สำรองก่อนไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะมีไม้แห้งให้เราพอติดไฟหรือเปล่าแต่ไงเซฟไว้ก่อนเราเอาไปด้วยอันนี้ผมก็เดินเข้ามาในป่าแล้วนะท่านผู้ชมก็ลึกพอสมควรประมาณ 20-30 นาทีก็ไม่ได้ดูนาฬิกาเลยก็ขาวโพลนไปหมดเลยเดี๋ยวผมต้องหาที่แคมป์ว่าแถวนี้จะพอมีให้ที่แคมป์และมีลำธารเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังมองหาลำธารอยู่นะพอมีน้ำไหลเอาไว้กินได้ยังไงดีสำรวจกันสักหน่อยดีกว่าผมไม่เคยมาแถวนี้เลยผมลองเดินดูรอบๆแล้วบางที่มันเป็นหิมะที่คุมยอดหญ้าท่านผู้ชมแล้วดูระยะของความหนาของยอดหญ้าแล้วก็หิมะเพราะยอดหญ้ามันสูงใช่ไหมหิมะตกลงมาเงี้ยมันจะอยู่บนยอดหญ้าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตรงไหนเป็นหิมะแข็งและตรงไหนเป็นถ้าสมมุติเราเดินทิ้งตัวทุกก้าวที่เราก้าวไปอย่างเงี้ยเห็นไหมเผอิญพลาดลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ทันตั้งตัวใช่ไหมท่านผู้ชมมันจะทำให้เราขาแพงขาพลิกได้ทุกครั้งที่เราก้าวเราต้องเผื่อไว้เลยว่ามันอาจจะยุบลงไปได้นะท่านผู้ชมอย่างเงี้ยอย่างเช่นตรงนี้ยอดหญ้าใช่ไหมดูตรงนี้ครับเห็นไหมแข็งเลยไม่บุบลงไปเลยก็เท่ากับว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตรงไหนลึกลงไปแล้วตรงไหนแข็งต้องย้ำดูอย่างนี้นะครับว่ามันเป็นยังไงท่านผู้ชมครับตอนนี้หิมะตกหนักมากครับผมดูรอบๆแล้วน่าจะตกแบบนี้ทั้งคืนถือว่าตกเยอะครับผมเราต้องเร่งมือหาที่พักแล้วครับเพราะเราต้องสร้างแคมป์
ใช้ชีวิตแบบคาวบอยตะวันตกด้วยนะไปครับผมอีกพักหนึ่งแล้วท่านผู้ชมครับผมเดินมาเจอแม่น้ำสายเล็กๆยาวไปนู่นเลยเมื่อหน้าร้อนที่แล้วผมเดินผ่านตรงนี้แหละแต่น้ำมันแรงกว่านี้นะเนื่องจากว่าอากาศติดลบแล้วก็หิมะตกน้ำที่ไหลมาเนี่ยมันก็เลยไหลช้าคือหิมะละลายแล้วมันเป็นเหมือนน้ำบริสุทธิ์ที่กองทั้งดินทั้งหญ้าทั้งต้นไม้กองมากลายเป็นน้ำค่อนข้างสะอาดแต่ความปลอดภัยของเราคือเราต้องเอาไปต้มก่อนนะผมเชื่อว่าถ้าเราดื่มตอนนี้มันก็ไม่เป็นไรหรอกพอสะอาดพอที่ร่างกายเราเนี่ยหรือคนไทยเราเนี่ยพอจะต้านทานแบคทีเรียที่อยู่ในป่าได้นะคิดอย่างนั้นแต่ทางที่ดีคือเราต้องเอาไปต้มก่อนถ้ากับว่าผมมีน้ำในคืนนี้แล้วผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาน้ำที่ไหนถ้าหาแม่น้ำไม่ได้หรือผมก็คงคิดว่าน่าจะต้องเอาหิมะไปต้มแต่ตอนนี้เราไม่ต้องละเนื่องจากเรามีน้ำแล้วเดี๋ยวผมจะหาที่แคมป์แถวนี้แหละครับให้มันอยู่ใกล้น้ำหน่อยเราจะได้ไม่ขาดน้ำนะเพราะว่าวันนี้ผมเอาน้ำมาแค่ขวดนี้ขวดเดียวเองเราไปหาที่แคมป์กันท่านผู้ชมครับผมว่าเจอที่พักของผมละผมเดินดูรอบๆแล้วไม่น่าจะมีที่ไหนที่เหมาะสำหรับตรงนี้แล้วนะผมจะเอาไม้ตรงนี้เป็นคานนะท่านผู้ชมที่ล้มอยู่ผมคิดว่าผมจะนอนได้จากตรงนี้นะเพราะว่าคาร์บอยเนี่ยเขาจะหาที่แคมป์ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องออกแรงเยอะผมก็เลยคิดว่าต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นที่กำบังของผมได้แต่เราก็ต้องตัดไม้อยู่ดีมาทำฟืนแล้วมาทำเพิงหมาแหง่นสักนิดนึงแล้วเราก็เข้าไปอยู่ข้างในตรงนี้แหละครับที่ผมจะเลือกเป็นที่พักของเราในวันนี้อากาศหนาวหิมะตกแบบนี้เราต้องมีไฟนะอันดับแรกเพื่อให้ความอบอุ่นสำหรับเราเดี๋ยวเราลองเดินดูรอบๆกันสักหน่อยท่านผู้ชมตรงนี้มีลำธารอีกอันนึงนะท่านผู้ชมตรงที่ผมมาน้ำค่อนข้างโอเคนะครับเราได้น้ำอีกหนึ่งแห่งแล้วถ้ากับว่าน้ำของเราในคืนนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยที่จริงผมก็ควรแคมป์แถวนี้ไหมฮะท่านผู้ชมแคมป์ใกล้ๆน้ำก็ดีอยู่นะโอ้โหค่อนข้างลึกครับจมขึ้นไปครึ่งขาเลยนะหิมะค่อนข้างลึกครับผมพระอาทิตย์จะหมดแสงช่วงประมาณ4 โมงเย็นนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่ราวๆสักเที่ยงเรามีเวลาอีกประมาณ4 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะเริ่มก่อไฟกันก่อนอันดับแรกเพื่อให้ความอบอุ่นนะเนื่องจากว่าตอนนี้ผมขยับร่างกายตลอดเวลาข้างในเนี่ยเริ่มเปียกแล้วเหงื่อเริ่มออกผมก็เลยคิดว่าถ้าผมอยู่เฉยๆผมจะหนาวได้นะครับหาฟืนก่อไฟไม้ค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม่ได้หั่นไม้มาตั้งนานเหนื่อยนะการแคมป์หรือ Survivor เอาชีวิตรอดเหนื่อยที่สุดก็คือหาฟืนผ่าฟืน
เลื่อยฟืนนี่แหละครับ โอ้โหผมได้ไม้มาจำนวนหนึ่งแล้วแต่คงไม่พอหรอกสำหรับคืนนี้ทั้งคืนนะโอเคครับเรามาก่อไฟกันดีกว่าอย่ารอช้าเดี๋ยวจะมืดซะผมก็จะใช้คนอเหมือนเดิมคนอติดไฟนะเพราะมันติดไฟง่ายเราจะขูดให้แท่งสีดำๆลงไปในกองไฟเยอะๆก่อนแล้วค่อยแชะทีเดียวมันจะได้ติดทีเดียวเลยนะท่านผู้ชมนี่ทีเดียวติดไงไม้ที่เราเก็บมาในระหว่างทางผมก็ได้มาเตรียมไว้แล้วมันก็ชื้นๆนิดหน่อยเปียกๆชื้นๆท่านผู้ชมครับเราได้ไฟของเราแล้วผมคิดว่าน่าจะสุ่มให้มันกองใหญ่กว่านี้พอเริ่มอยู่เฉยๆหนาวเลยโอเคเดี๋ยวเราจะสุ่มไฟให้ใหญ่กว่านี้นะท่านผู้ชมที่เหลือก็ที่พักของเราจะรีบเร่งทำที่พักของเราในตอนนี้เลยนะนี่คือคานของเราอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าเราจะหาไม้มาซุ้มแล้วก็นอนตรงนี้นะหาไม้อีกพักหนึ่งเลยกว่าจะเสร็จเดี๋ยวเราจะรีบเร่งมือแล้วก็ทำที่พักกันอ้าวทุกคนพนมมือจะเริ่มทำพิธีแล้วตั้งใจนะนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ลูกช้างขอมาอาศัยอยู่1 คืนลูกช้างจะขอเศษไม้ใบไม้มาทำฟืนและที่นอนถ้าลูกช้างทำอะไรเกินเลยไปขออภัยให้ลูกช้างด้วยจะไม่ใช้อะไรที่เกินความจำเป็นปกป้องลูกช้างด้วยสำหรับวันนี้และวันข้างหน้าสาธุขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ ผมว่าได้เรื่องอยู่นอนได้ครับ ผมคิดว่าต้องให้หนากว่านี้สักนิดนึงเพราะว่ามันยังมีช่องพอที่หิมะจะหล่นลงมานะผมว่าต้องหนาอีกนิดนึงควันก็มาถึงผมนิดเดียวเพราะระยะห่างระหว่างผมกับกองฟืนเนี่ยค่อนข้างไกลถ้ามีลมมาก็พัดควันมาหาผมแต่ก็ไม่เยอะนะหลักๆมันจะควันไปข้างบนนะโอเคครับไปกันต่อแสงเริ่มจะริบหรี่แล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะเคลียร์พื้นให้มันเรียบสักหน่อยหรือเคลียร์หิมะให้มันเรียบนอนสบายหิมะตกเยอะมากครับมันนิ่มสักหน่อยนึงผมได้ไปดูประวัติของคาร์บอยมาคาร์บอยหรือคาร์บอยตะวันตกหรือในยุคคาร์บอยอ่ะเขาจะมีผ้าสไตล์เม็กซิกันหน่อยอ่ะจะเป็นหรือกระสอบอะไรสักอย่างคล้ายๆอย่างนั้นแต่เป็นเหมือนเป็นกึ่งผ้าห่มด้วยเขาผ้าผืนเดียวแล้วทำได้ทุกอย่างและสิ่งที่มาพร้อมกับผ้าคือขนสัตว์ท่านผู้ชมนี่ผมก็เลยได้ไปหามาอันนี้เป็นขนกวางนะ EP นี้เราได้เน้นไปสไตล์คาร์บอยใช่ไหมแต่ขนสัตว์ของคาร์บอยเนี่ยมักจะเป็นขนงัวขนควายขนแกะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมหาไม่ได้และราคามันแพงผมก็เลยได้ขนกวางมาแถวประเทศโนเวย์เนี่ยขนกวางค่อนข้างนิยมนะท่านผู้ชมขนกวางก็ถือว่าหนาแต่ขนงัวขนควายอะไรเงี้ยหรือหนังดีกว่าหนังควายอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างหนาแล้วก็อบอุ่นได้มากกว่าขนกวางนะแต่ราคามันสูงผมสู้ไม่ไหวก็เลยเอาเท่าที่ผมหาได้แล้วกันก็ถือผืนใหญ่อยู่ครับผืนค่อนข้างใหญ่ดูดินุ่มเลยมีแล้วมีกลิ่นกวางด้วยนุ่มเลยดูท่านผู้ชมนุ่มเลยวันนี้เราจะนอนกับอันนี้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าขนกวางเนี่ยจะให้ความอบอุ่นให้กับผมได้ในคืนนี้ค่อนข้างมากเราจะมาปูไว้ที่พื้นแล้วก็นอนกันสไตล์คาร์บอยกับขนกวางของเราครับใช้ได้เลยว้าวโอเคเลยท่านผู้ชมแต่หิมะมันทะลุอยู่นะขนาดหนาขนาดนี้หิมะยังทะลุเลยเนี่ยใช้ได้ตอนนี้หิมะยังตกอยู่เลยท่านผู้ชมตอนนี้ถุงมือผมเปียกดูเปียกมากเลยเดี๋ยวผมจะแขวนมันไว้อย่างนี้นะแล้วก็ตากมันไว้มันจะได้แห้งผมคิดว่าผมจะทำกำแพงไฟว่ะท่านผู้ชมเพราะว่าความร้อนมันมาไม่ถึงผมสักเท่าไหร่ถ้าเราทำกำแพงไฟด้านหลังของกองไฟผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นความร้อนมันจะได้มาหาเราและไม้ที่เป็นกำแพงไฟของเราเนี่ยมันจะได้แห้งด้วยเพราะโดนความร้อนแล้วก็เป็นฟืนของเราด้วยนะแต่ปัญหาเราจะต้องหาฟืนค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมคือกำแพงไฟที่เราจะทำนี่เราจะต้องหาไม้มาตั้งเป็นฐานแล้วก็เป็นไม้ยาวๆเป็นกำแพงขึ้นมาผมคิดว่าผมมีไม้จำนวนหนึ่งแล้วที่จะทำเป็นฐานได้
เราได้กำแพงไฟแล้ว ก็เหลือแต่ไฟของเรามันไม่ค่อยติดเลยอะไม้มันชื้นมากตากถุงมือไว้ตรงนี้ดีกว่าผมคิดว่าฟืนของเราไม่พอนะก่อนที่เราจะหาอะไรกินผมคิดว่าเราไปผ่าฟืนเพิ่มเพราะฟืนสำคัญที่สุดนะตอนนี้เลยเพราะฟืนมันเปียกไปหาฟืนกันเราต้องรีบหาไม้ผมเจอแล้วครับค่อนข้างเยอะเลยต้นไม้ล้มต้นเบลอเลยน่าจะเป็นฟืนของเราได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วผมรู้แล้วว่าตรงนี้มีไม้เยอะเดี๋ยวเราจะมาเอานะเริ่มแรกต้องขนฟืนก่อนได้ฟืนมาท่อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราแบกไปที่แคมป์ของเรากันโอ้เหนื่อยก็ทานน้ำที่เราเจอกันเมื่อตอนกลางวันก็อยู่ไม่ไกลเราก็จะเดินมาแค่นิดเดียวน้ำมันจะออกสีเขียวๆหน่อยนะท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรมันคือน้ำธรรมชาตินั่นแหละตอนนี้กองฟืนผมก็ลุกดีขึ้นแล้วหลังจากไปตัดไม้แห้งมานะตอนนี้ก็ลุกใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะต้มน้ำกินชากันสักหน่อยนึงแล้วก็ทำกับข้าวกันท้องร้องจอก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 เลยหิวมากตอนนี้ท่านผู้ชมครับผมได้ทำคานสำหรับเอาไว้ต้มน้ำร้อนแล้วก็ผึ่งพวกอะไรที่มันเปียกๆนะอย่างเช่นถุงมือคู่นี้เราจะตั้งไว้อย่างนี้นะผึ่งไว้โอเคพยายามจะไม่ให้มันเข้าไปลึกของตอนนี้ก็หิมะตกแรงมากครับผมยังตกอยู่เลยโชคดีหน่อยที่ผมก่อไฟเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าความร้อนจะถึงผมหรือเปล่านะอากาศเย็นอย่างนี้เราต้องกินอะไรอุ่นๆนะครับต้มน้ำก่อนเลยอันดับแรกต้มเยอะๆเลยโอ้โหแป๊บเดียวจะเป็นน้ำแข็งแล้วเหรอเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละท่านผู้ชมว่า EP นี้จะเป็นสไตล์คาร์บอยดูผมแต่งตัวมีผ้าพันคอมีเสื้อไหมพรมแล้วก็สไตล์คาร์บอยเลยวันนี้และเราจะต้องกินแบบคาร์บอยผมไปดูหนังมาเรื่องหนึ่งมันเป็นหนังสไตล์คาร์บอยตะวันตกและไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ไม่รู้เก่งไม่รู้เก่งมาจากไหนมีกำลังมีแข็งแรงอะไรไปหมดไอ้พ่อหนุ่มคนนี้ที่เป็นคาร์บอยคนนี้มันไปร้านอาหารร้านอาหารแล้วเขาได้ทำเมนูหนึ่งเหมือนว่ามันจะเป็นถั่วและขนมปังและไอ้พระเอกคนนี้ไอ้พ่อหนุ่มคนนี้มันกินกันแบบตายอดตายอยากเลยนะท่านผู้ชมมันกินขนมปัง1ก้อนใหญ่ๆแล้วก็ซุปถั่วผมคิดว่าน่าจะซุปถั่วผมก็เข้าไปอ่านมาว่าคาร์บอยเนี่ยชอบกินซุปถั่วเพราะมันง่ายแล้วก็หาได้ในประเทศ
แถวตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยแถวนั้นมันจะแล้งหน่อยใช่ไหมหน้าหนาวก็หนาวเลยหน้าร้อนก็อาจจะร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นพวกของที่ปลูกได้ง่ายอย่างเช่นข้าวโพดถั่วมันฝรั่งอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยไปดูมาว่าคาร์บอยกินอะไรหลักๆเขาจะกินเนื้อแล้วก็พวกมันฝรั่งแล้วก็ถั่วแต่เมนูของเราในวันนี้ก็เป็นถั่วหลักๆเลยเราจะทำซุปถั่วและเป็นยังไงไปเลยถุงมือผมเริ่มจะดีขึ้นแล้วโหควันขึ้นเลยผมได้ไปใส่ยีสต์แล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ใส่ผงแป้งเข้าไปเดี๋ยวเราจะผสมน้ำแล้วก็รอให้มันฟูสักนิดผมไม่รู้ว่าใส่เยอะเปล่าข้างนอกมันเย็นครับเดี๋ยวเราปล่อยให้มันอยู่ใกล้ไฟสักนิดนึงสไตล์คาร์บอยก็มีข้าวโพดเบคอนถั่วอันนี้เป็นถั่วแบบมิกซ์อะถั่วหลายๆถั่วรวมกันอยู่ในกระป๋องนี้นะนี่ก็เป็นถั่วแล้วก็มีซอสมะเขือเทศข้างในมันจะได้มีรสชาติหน่อยนะเริ่มแรกเราต้องหั่นหอมเบคอนของผมดูท่านผู้ชมโอ้โหเนื้อหั่นยากมากหั่นยากจังวะโอเคได้แล้วครับเอาแบบหยาบๆหน่อยนะเลยท่านผู้ชมชาเข้าไปโอเครอสักพักหนึ่งให้ชามันออกฤทธิ์ของมันก่อนนะให้มันเขียวกว่านี้ไม่รู้ว่าน้ำที่เราไปตักเขียวหรือน้ำชาที่มันทำให้เขียว ทีละนิดทีละนิดนะโอเคได้แล้วครับข้าวโพดผมอุ่นๆเฉยๆก็พอหนาวมือมากโอ้หอมชาเราจะใส่น้ำมันก่อนนะท่านผู้ชมนิดเดียวไม่ต้องเยอะหอมกับเบคอนเดี๋ยวเราจะใส่พริกไทยลงไปด้วยพริกไทยเกลือเนี่ยมันเขียนว่าทูมอดเบิร์นเน็ตหมดเลยนะว่ะมันฉีกได้เลยเพียบเลยในระหว่างที่เรารอให้ถั่วเซตตัวให้เข้าที่ให้มันร้อนระอุเหมือนเราตุ๋นมันนะมันจะได้แบบเข้าเนื้อของมันในระหว่างนี้เราจะมาทอดขนมปังเรากันที่แรกผมกะอบนะแต่กลัวว่าไฟมันแรงอ่ะแล้วผมก็ไม่เคยทำผมกลัวว่ามันจะออกมาไม่ดีผมก็เลยคิดว่าเราจะทอดแป้งให้มันเหมือนโดนัทอ่ะทอดแป้งให้มันเหมือนโดนัทมันจะได้แบบกินได้สักหน่อยผมคิดว่าถ้าผมอบอ่ะไม่น่าจะได้กินหรอกไปทอดโดนัทกันครับหรือทอดแป้งกันเราจะใส่น้ำมันเนยเข้าไปนะครับอันนี้มีน้ำมันกับเนยรวมกันนะมันมีเมล็ดข้างในด้วยนะไอ้แป้งเนี้ยท่านผู้ชมเรียบร้อยครับผมแป้งของผมไหม้เซ็งเลยร้อนเกือบดีอันที่สองดูดีครับหอมมากแล้วก็โอ้โหซุปถั่วของเราท่านผู้ชมดูนี่ร้อนๆเลยร้อนไหมเนี่ยร้อนอยู่เดี๋ยวต้องไปอุ่นอีกสักหน่อยข้าวโพดของผมท่านผู้ชมครับนี่คือหน้าตาของอาหารของคาร์บอยในคืนนี้ก็ไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรคาร์บอยกินได้มีข้าวโพดซุปถั่วใส่เบคอนแล้วก็แป้งทอดแต่ก็อร่อยอร่อยท่านผู้ชมโคตรอร่อยแป้งโดที่เราทอดมานะพอดีเลยอะเฮ้ยผมว่าทอดกับอบผมว่าทอดอร่อยว่ะ
กินกับซุปถั่วนะใช้ได้ว่ะท่านผู้ชมผมเอาแป้งมาน้อยเกินไปเดี๋ยวรอบหน้าแคมป์หน้าผมจะเอามาเยอะกว่านี้ แป้งอร่อยคาร์บอยเขากินอย่างนี้ก็มันก็อร่อยอ่ะเพราะว่าเขาทำงานหนักต้อนงัวต้อนควายอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาทำงานหนักเขาก็เลยกินพวกซุปถั่วซุปอะไรอย่างเงี้ยขนมปังแล้วก็จิบชาร้อนๆนอนหลับสบายคืนนะผมมีน้ำมะนาวมาด้วยว่ะท่านผู้ชมสมัยคาร์บอยการดื่มน้ำผลไม้หรืออะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขานะเพราะว่าคาร์บอยตะวันตกเนี่ยการกินผลไม้หรือกินพวกไข่ที่เป็นไข่นกอะไรอย่างเงี้ยหรืออาหารทะเลนะมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาเลยต้องเป็นคาร์บอยที่มีตังหรืออยู่กับคนมีตังอ่ะถึงจะได้กินพวกอาหารทะเลอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องยากสำหรับเขานะเพราะมันต้องขนจากพวกเรือหรือว่าทางรถไฟมาอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นอาหารที่ผมไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เคยกินนะแต่ความหมายคือมันเป็นอาหารที่เขาเรียกว่าอะไรนะฟุ่มเฟือยเป็นอาหารฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นต้องกินอะไรเงี้ยน้ำมะนาวครับเย็นเฉียบเลยท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแหละว่าการเป็นคาร์บอยอ่ะมันค่อนข้างลำบากเมื่อสมัยเพราะเห็นเขาบอกว่าผมเข้าไปอ่านมานะว่า การเป็นคาร์บอยเนี่ยมันเป็นคำว่าลูกผู้ชายแล้วก็คาร์บอยสมัยนั้นอ่ะมันจะไม่โชว์ความอ่อนแอความพ่ายแพ้หรืออะไรเงี้ยเขาจะต้องเป็นแบบแมนอ่ะเป็นแมนพูดจาโผงผางดิบเถื่อนอะไรประมาณนี้นั่นคือคาร์บอยสมัยก่อนนะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวถ้าไม่มีสังกัดนะก็จะควบม้านอนตรงไหนก็ได้เหมือนอย่างที่ผมทำเนี่ยงานของผมเนี่ยถือว่าดีสมัยคาร์บอยนะเขาจะอยู่กันแบบยากกว่านี้คือนอนได้เลยผ้า1 ผืนแล้วก็ก่อไฟกองหนึ่งอาหาร1 มื้อแล้วเขาก็นอนเลยอย่างผมเนี่ยถือว่าดีไปด้วยซ้ำสมัยคาร์บอยลำบากครับผมเข้าไปอ่านมานะค่อนข้างลำบากสะอาดครับหนาวครับท่านผู้ชมขวดน้ำผมมันเป็นน้ำแข็งเมื่อกี้นี้ผมเลยมาแขวนไว้มันจะได้ละลายสักหน่อยตอนนี้ผมกำลังต้มน้ำว่าจะเอาน้ำร้อนเนี่ยใส่ไว้ในขวดแล้วก็เอาไว้ในถุงนอนมันจะได้อบอุ่นสักหน่อยนะตอนนี้หิมะก็ยังตกเรื่อยๆอยู่นะผมคิดว่าผมตื่นมานี่น่าจะนอนท่วมหิมะเลยแหละหิมะน่าจะท่วมผมเลยเห็นเขาบอกว่าจะตกทั้งคืนนะแต่พอดีเราอยู่ในป่าใช่ไหมในป่ามันก็จะมีพวกกิ่งไม้พอเป็นกิ่งไม้ปุ๊บมันจะตกไม่เยอะแต่ถ้าเป็นที่เปิดโล่งอะตกถึงเราแน่นอนก็คิดว่าคืนนี้น่าจะหนาวอยู่ครับผมคิดว่าผมจะหนาวอยู่นะตอนนี้เราก็มีฟืนอยู่ 5-6 ก้อนก็น่าจะไหวอยู่โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วครับแล้วควันก็ลุมเล้าผมเหลือเกินโอ้โหก็ถือว่าหนาวครับถ้านอนแบบไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าใบนะแต่โชคดีผมมีกองไฟแล้วก็ถุงนอนหน้าหนาวแล้วก็ไอขนกวางของผมน่าจะช่วยได้เยอะน่าจะอุ่นอยู่หรอกก็สำหรับคืนนี้
ก็สงสัยจะมีสักแค่นี้แหละครับผมเองก็จะนอนแคมป์ที่ผมสร้างขึ้นจากธรรมชาติแล้วก็นอนฟังเสียงกองไฟโป๊ะแปะโป๊ะแปะแล้วก็สูดกลิ่นหิมะเพราะหิมะมันจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันนะมันจะได้กลิ่นยิ่งเราอยู่ในป่าเนี่ยกลิ่นมันจะชัดเจนมากผมไม่รู้ว่าหลายๆคนรู้สึกเปล่ามันจะมีกลิ่นของมันอยู่นั่นแหละครับผมสำหรับคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเจอกันพรุ่งนี้เช้าราตรีสวัสดิ์ครับ Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation. แย่แล้วครับผม ตอนนี้ผมเกิดปัญหาใหญ่ ผมลืมเอา power bank มาว่ะขมับแม่ผมหาจนทั่วเลยนะและอีกอันหนึ่งผมจะเอาไว้ชาร์จเพื่อที่จะเอาไว้สำหรับพรุ่งนี้ตอนเช้า อีกอันหนึ่งผมว่าผมชาร์จไว้ที่บ้านแล้วลืมเอามา โอ้โหทำไงดีท่านผู้ชมนั่นแหละครับผมท่านผู้ชมผมจะเก็บแบตที่เหลือไว้มันขีดแดงมากๆเลยตอนเนี้ยขีดแดงเลยผมไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายได้ถึงไหนผมไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะเซฟแบตอันนี้ไว้ก็ตอนไหนตอนนั้นแล้วกันท่านผู้ชมผมออกมาบอกก่อนว่าคืนนี้ผมไม่ได้ชาร์จกล้องที่ผมใช้นั่นแหละครับผมจะเซฟแบตไว้สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผมเฮ้ยโอ้โหเปิดติดอยู่นี่หว่าตอนนี้แบตผมเหลืออยู่ราวๆ12%นะท่านผู้ชมงั้นก็พูดเร็วๆเลยกันกราบสวัสดีตอนเช้าครับผมท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้หิมะตกทั้งคืนเลยเดี๋ยวผมให้ดูสภาพเต็นท์ของผมนะโอ้โหดูสภาพเต็นท์ครับหิมะตกของใช้ถุงมือเปียกหม้อไหเปียกหมดเลยครับก็นี่สภาพเต็นท์ของผมและที่ผมนอนเมื่อคืนดีนะหิมะไม่ท่วมผมอ่ะโอ้แบตยังเหลือโอ้ตอนนี้เหลืออยู่ 9% ครับเดี๋ยวผมมาดูว่าอาหารเช้าของผมมีอะไรมั่งก็คือถั่วซุปถั่วจากเมื่อวานนี้แล้วก็ขนมปังวันนี้ผมทำได้ดีมากดูไม่ไหม้เลยครับน้ำผึ้งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวใส่น้ำผึ้งเข้าไปโอ้ยน้ำผึ้งมันเหนียวมันเย็นไงตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่นะตกทั้งคืนเลยท่านผู้ชมแล้วก็หนาวด้วยเดี๋ยวขนมปังโรยน้ำผึ้งอร่อยเช้าๆอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่ากล้องผมจะดับตอนไหนนะท่านผู้ชมก็คือดับตอนไหนก็ตอนนั้นเลยขอโทษท่านผู้ชมด้วยที่ผมสะเพร่าแล้วก็ไม่จัดแจนให้ดีขมับไม่ก็เลยลืมเอา power bank มาเลย
เดี๋ยวเราจะกินเสร็จแล้วก็เคลียร์เต็นท์ที่เราสร้างขึ้นทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิมแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันครับโอ้ยังไม่หมดนี่ว่าโอเคครับผมได้เก็บแพ็คทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่กระเป๋าส่วนแคมป์ของเราที่เราสร้างกันเมื่อวานนี้ก็ผมได้เคลียร์ทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็เป็นแค่ต้นไม้ล้มเหมือนเมื่อวานนี้นะผมก็เคลียร์ทุกอย่างแล้วก็กองไฟผมก็พยายามทำให้มันสะอาดที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ก็ทุกอย่างออกมาโอเคครับผมไฟเฟยก็ดับหมดแล้วตอนนี้ก็หิมะตกถ้าท่านผู้ชมดูโอ้โหตกทั้งวันตกทั้งคืนเมื่อคืนนี้ก็นอนหนาวนิดหน่อยครับแต่ก็นั่นแหละครับผมแบตของผมมันกระพริบแวบแล้วผมคิดว่าน่าจะหมดเร็วๆนี้ก็ถ้ามันดับไปตอนไหนก็ตอนนั้นเลยนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผมจนมาถึงท้ายคลิปก็ยังไงก็ไว้เจอกัน EP หน้ามาดูกันว่า EP หน้าผมจะทำอะไรไปที่ไหนแคมป์แบบไหนและได้อะไรกินในป่าเจอกัน EP หน้าครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ทางเรา I Make You See ได้มากเลยขอบคุณมากครับ